สวัสดีครับวันนี้ผมไปเที่ยวรอบเกาะเสม็ดกับเพื่อนประมาณ15คนทุกคนที่ไปเที่ยวอยู่ที่เกาะเสม็ดหรือมีแฟนที่อยู่ที่เสม็ดแล้วทำงานที่เสม็ดสนุกมากถ้าคุณไปเกาะคุณต้องไปเที่ยวเหมือนผมเราดื่มเหล้ากัน2 เมตร 5แล้วก็ลีโอซัมเมอร์แกลไลท์วอดคามันสนุกมากทุกคนมีวันหยุดแล้วก็มากับ15 คน Hello สนุกมากเราไปดำน้ำตกปลาผมยังไม่จับปลาแต่ผมจะพยายามอีก1 ทีโอเคแล้วก็ต้องอัปเดตด้วยเพราะผิวขาว โอเคขอบคุณมากครับที่ดูวิดีโอของผมแล้วก็เราจะเจอกันขอบคุณมากครับ